ถึงแล้วค่ะนี่ก็อีกหาดหนึ่งนะคะชื่อว่าหาดพอร์ตเคอร์โนอยู่ในโคโมนะคะหาดเล็กๆแต่ว่าสวยมากเลยหาดทรายขาวน้ำเป็นสีออกเป็นสีมรกตคล้ายๆสีมรกตออกเขียวๆฟ้าๆเล็กมากเลยแต่บรรยากาศดีมากเลยอันนี้คือทางลงบันไดลงข้างบนเขาขึ้นไปชมวิวไม่รู้วันนี้จะขึ้นไปหรือเปล่ารู้สึกว่าแม่สามีจะเดินไม่ไหวนั่นก็ข้างบนนี่ก็คือทางลงอีกทางหนึ่งทางขึ้นทางลงอีกทางหนึ่งไม่ใช่บันไดเป็นไงสวยไหมรู้สึกว่าจะสวยที่สุดนะที่ไปมาทั้ง2-3หาดนี่หาดนี้รู้สึกว่าจะสวยที่สุดคิดว่านะแต่ก็ยังไม่ได้ไปหมดทุกที่เป็นไงโคโมประเทศอังกฤษนี่คือทางใต้สุดเลยเนี่ยหาดสวยมากนะถ้าใครจะมาเที่ยวนะต้องมาตรงนี้ด้วยนะถ้าชอบหาดต้องมาเที่ยวตรงนี้สวยมากเลย Come on, let's go.